สวัสดีครับผมนายแพทย์จักริวัฒน์ครับเผอิญวันนี้นะครับผมมีเวลาที่จะมาดูอินบ็อกซ์กับข้อความเมสเซจต่างๆนะครับทางFacebook ของ CMIC และ Facebook ของตัวผมเองนะครับผมว่าวันนี้จะมาตอบคำถามสัก2-3คำถามของทุกท่านนะครับคำถามที่มันน่าสนใจนะครับคำถามแรกนะครับมาจากท่านหนึ่งนะครับที่ถามเกี่ยวกับโรงเรียนแพทย์ในสหรัฐอเมริกานะครับ medical school ในสหรัฐอเมริกานะครับวิธีการสอบเข้าและวิชาการในโรงเรียนแพทย์เป็นยังไงทุกประเทศนะครับแต่ละประเทศในวิธีการเข้าโรงเรียนแพทย์เนี่ยมันต่างกันนะครับแต่ว่าทุกที่ในโลกนะครับวิธีการเข้าจากไปเรียนแพทย์เนี่ยมันยากหมดนะครับทุกที่เนี่ยมัน selective มากวิธีการที่เราจะเข้าไปเรียนแพทย์เนี่ยนะครับแต่ละประเทศต่างกันนะครับอย่างเช่นประเทศคิดว่าประเทศอังกฤษประเทศนิวซีแลนด์ประเทศอินเดียอะไรเงี้ยนะครับเด็กเรียนแพทย์เนี่ยนักศึกษาแพทย์เนี่ยสามารถเข้าจากจากไฮสคูลหรือจากมัธยมปลายเนี่ยเข้าไปโรงเรียนแพทย์ได้เลยนะครับแล้วตอนเข้าไปเนี่ยรู้สึกเขาจะเรียน6 ปีนะครับ2 ปีนี่เป็นเตรียมแพทย์แล้วก็อีก4 ปีเนี่ยเป็นโรงเรียนแพทย์ครับอันนี้บางซิสเต็มนะครับอันนี้บางซิสเต็มเช่นอังกฤษอินเดียนิวซีแลนด์อะไรเงี้ยที่ผมได้ยินมานะครับที่เขานักเรียนเข้าจากมัธยมปลายไปโรงเรียนแพทย์ได้เลยแล้วก็เรียนไป6 ปีนะครับในอเมริกานะครับวิธีที่เราเข้าโรงเรียนแพทย์เนี่ยเราต้องมีปริญญาตรีก่อนนะครับเราต้องมี Bachelor Degree ก่อนนะครับคือปริญญาตรีเราต้องเรียน4 ปีนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเราได้ปริญญาตรีเนี่ยเราก็เรียนโรงเรียนแพทย์อีก4 ปีนะครับปริญญาตรี4 ปีนะครับแล้วหลังจากเรียนแพทย์4 ปีเราก็ได้ MD ของเรามาแล้วหลังจากนั้นเราก็เทรนเฉพาะทางต่อนะครับเทรนเฉพาะทางนี่คือ residency นะครับคือเราอยากจะเป็นหมอแบบไหนเราก็เทรนทางนั้นนะครับคือตอนปริญญาตรีเนี่ยเราต้องเรียนอะไรบ้างนะครับอันนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจมากปริญญาตรีนะครับเราสามารถจะเรียนอะไรก็ได้นะครับที่เราอยากจะเรียนที่เราสนใจนะครับอย่างเช่นถ้าเราสนใจ economics เราก็เรียน economics ถ้าเราสนใจศิลปะ art เราก็เรียน art แล้วสนใจประวัติศาสตร์ history แล้วก็เรียนวิชาหลักใน major เราก็เป็น history ได้นะครับแต่ว่าภายใน4 ปีเนี่ยตอนเราเรียนปริญญาตรีนะขอให้เรียนคล้ายๆคลาสที่เขาเรียกว่าคลาสเตรียมแพทย์นะครับเป็นคลาสวิทยาศาสตร์ที่ทุกคนต้องเรียนหมดนะครับถ้าเราอยากจะเข้าโรงเรียนแพทย์หลังจากเราจบปริญญาตรีนะครับและคลาสพวกนี้นะครับคือชีวะนะครับชีววิทยา biology เคมีนะครับ general chemistry แล้วก็ organic chemistry นะครับและ physics นะครับแล้วก็เลขเนี่ยเลขอย่างน้อยเราต้องเรียนสูงถึง calculus นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนต้องเรียนถึง calculus อยู่แล้วนะครับมันเป็น requirement เพราะว่าถ้าเราจะเรียน physics เนี่ยphysics ต้องมี calculus เราต้องเรียน calculus มาแล้วก่อนที่เราเรียน physics ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเรียน1 ปีชีววิทยา1 ปีเคมี general chemistry ธรรมดา1 ปี organic chemistry 1 ปี physics แล้วก็เลขถึง calculus อันนี้คือ prerequisite ของเตรียมแพทย์นะครับคือเราต้องเรียนคลาสพวกนี้หมดละถ้าเราอยากจะเข้าโรงเรียนแพทย์หลังจากเราจบปริญญาตรีนะครับคือ1 ปีเนี่ยไอ้วิชาต่างๆที่เราต้องเรียน1 ปีนะครับ1 ปีคือ2 semester อย่างเช่นแบบเคมีเนี่ยเคมีต้องเรียน1 ปีเราจะเรียน inorganic chemistry 1 semester 1 semester หน้าเนี่ยเทอมหน้าเทอมต่อไปเราเรียน chemistry 2อันนี้คือแล้วตอนเราเรียนคลาสเตรียมแพทย์พวกนี้นะครับแล้วก็เรียนคลาสเมเจอร์ของเราต่อไปเรื่อยแล้วก็เรียนคลาสเราก็เรียนคล้ายๆกับวิชาหลักของเราไปเรื่อยแล้วถ้าเราชอบประวัติศาสตร์เราก็เรียนวิชาประวัติศาสตร์ตามเมเจอร์ตามวิชาหลักต่อไปเรื่อยนะครับแล้วก็เราก็เรียนวิชาพวก pre-med ไปด้วยเราเรียนวิชาพวกเตรียมแพทย์ไปด้วยแล้ววิชาประวัติศาสตร์หรืออะไรที่เราเรียนต่อไปเรื่อยนะครับ
แต่ว่าวิชาอ่าวิชา pre-med หรือวิชาเตรียมแพทย์พวกนี้นะครับเคมีธรรมดาเคมีออร์แกนิกชีวะแล้วก็ฟิสิกส์และเลขต่างๆเนี่ยนะครับเราต้องส่วนมากเราจะเรียนเสร็จภายใน2ปีแรกของปริญญาตรีนะครับปริญญาตรี4ปีเราจะเรียนคลาสพวกนี้เสร็จภายใน2ปีแรกปริญญาตรีนะครับเพราะตอนเราอยู่ปี3ปริญญาตรีเนี่ยปี3ของปริญญาตรีเนี่ยถ้าเราอยากจะเข้าโรงเรียนแพทย์นะครับเราต้องสอบ standardized test ที่นักเรียนทุกคนที่อยากจะเข้าโรงเรียนแพทย์ต้องสอบนะครับ test อันนี้เขาเรียกว่า MCAT นะครับ MCAT นะครับมัน stand ว่า medical college admission test นะครับอันนี้คือเป็น standardized test ที่ทุกคนในอเมริกาเนี่ยอยากจะสอบเข้าแพทย์ต้องสอบแข่งกันหมดนะครับแล้วใน MCAT เนี่ยมันมีอะไรบ้าง MCAT ก็มีชีววิทยามี physics มีเคมีมีorganic chemistry เป็นวิชาที่เราเรียนมานะครับวิชาเตรียมแพทย์เนี่ยแต่ว่ามันจะมีคล้ายๆแบบ reasoning skills หรือว่า critical thinking หรือว่า analyze graph หรือ analyze chart เนี่ยเขาดูว่าเราจะคล้ายๆแบบคิดแบบ analyze thinking ดูกราฟดู chart compare กันมากกว่ามันคล้ายๆกับสอบวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนมานะครับบวกกับคล้าย IQ test หรือว่าใช้เหตุผลด้วยนะครับและ test นี้เนี่ยทุกคนต้องสอบหมดนะครับอันนี้ปี3นะครับปี3เราสอบ MCAT ปีที่3นะครับของปริญญาตรีนะครับแล้วก็ตอนจบปี3เนี่ย เราก็จะ apply เลยแล้วก็จะสมัครไปโรงเรียนแพทย์เลยนะครับตอนสมัครไปเราก็ส่งเลยนะครับคะแนนของ MCAT ของเราtranscript ของเรานะครับเกรดที่เราเรียนมาที่มี GPA overall GPA แล้วก็มี GPA วิทยาศาสตร์ด้วยครับมี GPA ของคลาสเตรียมแพทย์อย่างเดียวนะครับแล้วก็มีจดหมายจากครูของเราพวก recommendation letter จากอาจารย์พวกเรานะครับบอกว่าเราเป็นนักเรียนที่ดีไหมเราเป็นนักเรียนที่ขยันหรือเปล่าอะไรนะครับพวกนี้สำคัญมากนะครับแต่ว่าคนที่ส่วนมากคนที่สมัครไปโรงเรียนแพทย์เนี่ยทุกคนจะเหมือนกันหมดนะครับทุกคนจะแบบเกรดดีหมดทุกคนจะสอบ MCAT ได้คะแนนดีหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ตัวเองเนี่ยแตกต่างกับทุกคนนะครับอย่างเช่นแบบคนที่อยากจะเข้าโรงเรียนแพทย์เนี่ยเราเป็นคนที่ชอบวิทยาศาสตร์หนึ่งนะครับเราเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนใช่ไหมครับเราเป็นคนที่ชอบคล้ายๆแบบรับใช้สังคมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรหลายๆอย่างเช่น volunteer นะครับอย่างเช่นตัวผมในตอนผมเรียนเป็นนักเรียนปริญญาตรีอยู่เนี่ยผมเป็นผม volunteer ที่โรงพยาบาลนะครับ volunteer ที่โรงพยาบาล Miami Children's Hospital เป็นโรงเรียนโรงพยาบาลเด็กที่ไมอามี่นะครับแล้วก็ผม volunteer ที่ playroom ตอนอายุมาสัก20ครับผม volunteer 3 ปีตั้งแต่20ถึง22ตอนผมจบปริญญาตรีนะครับและนี้ผมก็ใส่ไปใน resume บางคนทำ research นั้นผมทำเป็น research assistant ช่วยครูนะครับตอนทำ research infant sleep and learning ดูว่าตอนเด็กเนี่ยตอนเขานอนเนี่ยเขาdevelopment ของสมองเป็นยังไงมั่งนะครับช่วยครูทำ research นะครับแล้วก็ใส่ไปในคืออันนี้อะไรเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า extracurricular activity นะครับคือเราทำอะไรนอกห้องเรียนมั่งนะครับคือเราเรียนเก่งเนี่ยแต่ว่าmedical school ในโรงเรียนแพทย์เนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไงเราเป็นคนที่ใช้เวลาของเรายังไงข้างนอกห้องเรียนนะครับนี่สำคัญมากเราใช้เวลาไงเราชอบช่วยสังคมไหมเราเป็นคนที่รับใช้คนหรือเปล่าเราเป็นคนที่ค้นคว้าเราเป็นคนที่อยากรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับคืออย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยที่ตอนเรียนปริญญาตรีเนี่ยเขาไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์อย่างเดียวหลายคนในวิชาหลักของเขาคือeconomics หรือว่าคล้ายๆกับอาจจะมีหลายๆอย่างนะครับมาจากหลายฟิลด์นะครับแต่ส่วนมากเนี่ยส่วนมากในที่เราเห็นเนี่ยเมเจอร์ของเขาหรือว่าวิชาหลักเนี่ยจะเป็นคล้ายๆวิทยาศาสตร์เพราะเราชอบวิทยาศาสตร์ครับอย่างผมเนี่ยตอนผมอยู่ปริญญาตรีเนี่ยเมเจอร์หรือวิชาหลักของผมคือ psychobiology นะครับแล้วก็
วิชารองหรือ minor ของผมคือเคมี chemistry minor นะครับตอนนี้ถึงไหนแล้วโอเคตอนนี้เราส่งแอปพลิเคชันของเราไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ปี3เราส่งแอปพลิเคชันของเราเรียบร้อยไปแล้วเรามีคะแนน MCAT เราเรียนคลาส pre-med ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราใช่เราส่งแอปพลิเคชันเราไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราขึ้นปี4นะครับตอนนี้เราขึ้นปี4ปริญญาตรีแล้วนะครับตอนนี้ก็รอให้โรงเรียนแพทย์เนี่ยถ้าเขาสนใจแล้วถ้าเขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็น good candidate นะเขาอยากจะเชิญเรามา interview มาสัมภาษณ์นะครับแล้วหลังจากสัมภาษณ์เนี่ยอันนี้คือคล้ายๆแบบปลายปี4แล้วนะครับปลายปี4ของปริญญาตรีเนี่ยเราจะรู้ผลว่าเราได้เข้าโรงเรียนแพทย์หรือว่าเราไม่ได้เข้าโรงเรียนแพทย์นะครับถ้าเราได้เข้าเราต้อง celebrate กันนิดหน่อยนะครับเราต้องcelebrate กันนิดหน่อยครับเพราะว่า4ปีที่เราอยู่ปริญญาตรีนะครับทุกปีเนี่ยมันต้องมีแพลนนี้หมดนะครับมันไม่ใช่แบบปีสุดท้ายโอ้เราคิดว่าอยากจะเข้าโรงเรียนแพทย์ก็สมัครไปโรงเรียนแพทย์มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือมันต้องใช้เวลานะครับคือทุกปีของปริญญาตรีเนี่ยปี1ปี2ปี3ปี4เนี่ยมันมีสเต็ปที่เราต้องทำทุกปีเราต้อง prepare ทุกปีอย่างเช่นปี1ปี2ต้องเรียนคลาสเตรียมแพทย์ให้เสร็จให้หมดปี3ต้อง prepare สำหรับการสอบ MCAT เพื่อจะเข้าโรงเรียนแพทย์และส่งแอปพลิเคชันไปปี4เราต้อง prepare สำหรับinterview นะครับหรือวิธีการสัมภาษณ์นะครับเพื่อจะเข้าโรงเรียนแพทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ4ปีในปริญญาตรีเนี่ยคือเราทำงานหนักตลอดนะครับหรือทำงานหนักเพื่อจะเข้าโรงเรียนแพทย์ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราเข้าได้แล้วเนี่ยตอนเราได้เข้าปี4เราเข้าโรงเรียนแพทย์แล้วเราต้อง celebrate กันนิดหน่อยนะครับตอนเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนเข้าไปแล้วเนี่ย2 ปีแรกของโรงเรียนแพทย์นะครับคือเราอยู่ในคลาสรูมเราจะเรียนในคลาสรูมเราจะเรียน theory เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเกี่ยวกับเกี่ยวกับคล้ายๆเขาเรียกว่า basic science นะครับของโรงเรียนแพทย์ก็เรียน anatomy เรียน physiology เรียน histology เรียน pathology เรียนเกี่ยวกับการให้ยา pharmacology ต่างๆนะครับแล้วก็เรียนคลาสคล้ายๆแบบเขาเรียกว่า pre-clinical class นะเขาเรียกว่าแบบคล้ายๆแบบ patient doctor class แบบตอนเจอคนไข้ต้องคุยยังไงกับคนไข้มั่งเราต้องขอ permission ว่าขอตรวจขออะไรคล้ายๆแบบเป็นตอนเจอคนไข้มันต้องทำยังไงอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือ2 ปีแรกหมดนะครับถ้าหลังจากเราเรียน2 ปีแรกเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องสอบเทสครับเป็นคล้าย medical board exam แล้วเขาเรียกว่า USMLE Step 1นะครับมัน stand ว่า United States Medical Licensing Examination Step 1นะครับคือนี่เป็นเทสที่จริงๆเป็นอาจจะเป็นเทสที่ยากที่สุดใน medical career ของหมอก็ได้นะครับเพราะว่าเทสนี้เนี่ยมันเทสคล้ายๆกับอะไรที่เราไม่ใช้ประจำวันตอนเราเจอคนไข้นะครับเทสคล้ายๆแบบเอนไซม์อะไร missing หรือว่าคล้ายๆแบบดู biochemical อาจจะเป็นเทสที่เราไม่เจอประจำวันคนไข้นะครับคือแบบ genetic อันนี้ autosomal dominant หรือ autosomal recessive หรืออะไรต่างๆครับนี่เป็นเทสที่ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าเป็นเทสที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าตอนเราสอบ USMLE Step 1 เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถrotate ในโรงพยาบาลนะครับเราสามารถจะเจอคนไข้ได้นะครับอันนี้คือขึ้นปี3ใน medical school ตอนเรา rotate ตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับแล้วปี3เนี่ยเราจะทำ core rotation 6 อย่างนะครับอันนี้หลังจากสอบ step 1ผ่านแล้วนะครับแล้ว6 อย่างคือ core rotation คือ1คือsurgery ผ่าตัดครับ2คือ internal medicine 3คือ family medicine 4คือ psychiatry 5นะครับคือ OBGYN นะครับแล้วก็6นี่คือpediatrician นะคือหมอเด็กนะครับคือ6อย่างเลยนะครับคือปีที่3เนี่ยตอนเราเริ่ม rotate ในโรงพยาบาลเนี่ยทุกคนนะครับนักเรียนแพทย์ทุกคนต้อง rotate ผ่าน6อย่างในหมดนะครับอันนี้เขาเรียกว่า core rotation นะครับแล้วตอนเราขึ้นปี4เนี่ยเราค่อยจะเราค่อยจะทำคล้ายๆแบบelective rotation นะครับเราจะเลือกคล้ายๆแบบว่าเราชอบวิชาไหนเราอยากจะเป็นหมอทางไหนนะครับเราก็ทำ rotation
อันนั้นมากขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าใครอยากจะคล้ายๆใครถ้าใครอยากจะเป็น neurologist นะครับอยากจะเป็น neurology specialist เนี่ยอาจจะทำelective neurology มากขึ้นและอาจจะทำวิชาคล้ายๆกับ psychiatry มากขึ้นนะครับเพราะ psychiatry กับ neurology go hand in hand นะครับถ้าใครอยากจะทำ emergency medicine ก็อาจจะทำ emergency medicine rotation มากขึ้นปี4อาจจะทำ internal medicine ด้วยอาจจะทำ surgery ด้วยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นปี4เนี่ยเป็นปีที่สำคัญนะครับที่เราจะคล้ายๆแบบเลือกว่าเราอยากจะเป็นหมอทางไหนเราจะได้ทำ rotation มากขึ้นเราจะได้เจอหมอในฟิลด์นั้นมากขึ้นเพื่อทำ network นะครับสำหรับtraining ในอนาคตทำ residency ตอนเราจบแล้วนะครับแล้วปี4เนี่ยนะครับเราก็ต้องสอบนะครับอีก2อย่างนะครับจำได้ไหมครับตอนเราจบปี2เนี่ยเราสอบ USMLE Step 1 ไปนะครับตอนนี้เนี่ยเราต้องสอบ USMLE Step 2 นะครับตอนมี Step 2 มี2อย่างนะครับมี USMLE Step 2 CS กับ USMLE Step 2 CK นะครับ CS นี่แปลว่า Clinical Skills นะครับและ CK แปลว่า Clinical Knowledge นะครับไอ้ USMLE Step 2 นะครับมันง่ายกว่า Step 1 มากนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวกับคนไข้นะครับเกี่ยวกับวิธีการวินิจฉัยเกี่ยวกับให้ยาเกี่ยวกับดู differential diagnosis หรือว่าดูว่าคนไข้คล้ายๆกับวิเคราะห์ว่าคนไข้เป็นโรคอะไรมากกว่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยstep 2 นี่จะง่ายมากสำหรับคนที่อยู่ปี3ปี4ในโรงเรียนแพทย์นะครับเพราะเราก็เจอคนไข้เกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็clinical CK นี่ง่ายมากนะ CK นี่คล้ายๆแบบ diagnosis ที่ผมบอกนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องสอบ USMLE CS คือ clinical skill นี่คือคล้ายๆเราจะเจอคนไข้นะครับแล้วก็เขาจะสอบว่าเราคล้ายๆแบบเขียน progress note ไปหรือเปล่าจดโน้ตไปหรือเปล่าคุยกับคนไข้ไปหรือเปล่านะครับแล้วก็จากที่คนไข้ให้ข้อมูลเราเนี่ยเราสามารถวินิจฉัยโรคไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือว่าอันนี้คือ clinical skill นะครับแล้วก็จะ test คล้ายๆแบบอันนี้มันง่ายมากนะครับคือเพราะเราเจอคนไข้ทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการพูดกับคนไข้วิธีการให้ advice คนไข้เนี่ยเขา test หมดนะครับอย่างเช่นอะไรง่ายๆอย่างเช่นแบบตอนก่อนเจอคนไข้เนี่ยต้องแบบล้างมืออะไรเงี้ยเราต้องทำให้เขาเห็นว่าเราล้างมือหรือตอนเข้ามาเนี่ยเราต้องเคาะประตูก่อนมี test ethics test หลายอย่างนะครับคืออันนี้คือ USMLE Step 2 CS Clinical Skills นะครับแล้วตอนเราสอบ USMLE Step 2 CK กับ CS ผ่านแล้วเนี่ยเราทำ elective rotation ตอนปี4ผ่านแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะจบนะครับเราก็จะได้ MD มานะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้า training นะครับคือ residency นะครับคือเราเทรนเป็นหมอเฉพาะทางที่เราเลือกที่จะเป็นยังไงนะครับ แล้วตอนเราอยู่ residency เราก็ต้องสอบอีก USMLE Step 3 USMLE Step 3นะครับคือชีวิตของแพทย์นะครับชีวิตของหมอเนี่ยเราเรียนตลอดนะครับแม้แต่ว่าเราจะ accomplish มากขนาดไหนแม้แต่ว่าเราจะอายุขนาดไหนนะครับตอนเราเป็นหมอเราต้องเรียนรู้ตลอดนะครับเพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนจะมียาใหม่ๆมานะครับอาจจะมี clinical guideline ใหม่ๆมานะครับแม้แต่หมอที่เป็นอาจารย์ของผมนะครับหลายๆคนเนี่ยทุกปีเขาก็ยังไปเซมินาเขาก็เรียนอยู่เขาก็อ่าน medical journal ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราเป็นหมอเนี่ยเราต้อง dedicate ชีวิตของเราให้คนไข้ของเราใช่ไหมให้คนไข้ของเราต้องรับใช้คนไข้ของเราต้องรับใช้community ที่เราอยู่นะครับเล็กอย่างนึงเนี่ยคือเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาคำถามต่อไปนะครับคือคำถามที่2นะครับที่ผมเห็นว่าน่าสนใจคือเป็นคำถามเกี่ยวกับเส้นเลือดขอดนะครับหรือ varicose vein นะครับผมมาดูคอมเมนต์ที่Facebook ของผมเนี่ยที่ผมทำคลิป deep vein thrombosis หรือว่าหลอดเลือดดำอุดตันเนี่ยนะครับผมเห็นหลายท่านเนี่ยถามเกี่ยวกับเส้นเลือดขอดนะครับหรือ varicose vein เนี่ยผมอยากจะบอกนะครับว่าเส้นเลือดขอดกับหลอดเลือดดำอุดตันเนี่ย deep vein thrombosis กับ varicose vein นี่มันต่างกันนะครับเป็น condition ที่ต่างกันนะครับและไม่ relate กันเลยนะครับ deep vein thrombosis หรือหลอดเลือดดำอุดตันเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีคล้ายๆเหมือนที่บอกนะครับ หลอดเลือดเนี่ยของเราเนี่ยมีblood clot
จะมีริมเลือดอยู่ในหลอดเลือดดำชั้นลึกนะครับ deep vein varicose vein เนี่ยหรือเส้นเลือดขอดเนี่ยปัญหามันอยู่ที่หูรูของเวนนะครับหรือว่า valve ของเวนนะครับคือ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าหลอดเลือดดำของเราหรือว่าเวนเนี่ยมีหูรูนะครับมี valve เนี่ยเพราะจะ make sure ว่าให้เลือดเนี่ยไหลไปทางเดียวแล้วไม่ไหลกลับนะครับคืออย่างที่บอกนะครับจำได้ครับวิดีโอที่แล้ววิดีโอที่ vein thrombosis เนี่ยผมบอกว่าหลอดเลือดดำชั้นลึกเนี่ยที่เลือดที่ไม่ค่อยมีออกซิเจนเนี่ยจะอยู่ในเวนอยู่ในหลอดเลือดดำเนี่ยแล้วมันจะไหลกลับเข้ามาในหัวใจนะครับแล้วหัวใจจะเอาเลือดกลับเข้ามาในปอดแล้วมาเอาออกซิเจนเนี่ยอันนี้คือหน้าที่ของเวนหรือหลอดเลือดดำนะครับแต่ว่าที่หลอดเลือดดำเนี่ยมันเดินagainst gravity นะครับกลับเข้ามาที่หัวใจเนี่ยเป็นเพราะต้องมีกล้ามเนื้อปั๊มใช่ไหมครับแล้วตอนเราเดินหรือตอนเราเกร็งขาหรือตอนเรามี physical activity หรือมี movement ขยับเคลื่อนเนี่ยกล้ามเนื้อของเราก็จะบีบหลอดเลือดดำใช่ไหมครับทำให้เลือดมันขึ้นไปที่หัวใจเนี่ยทำไมเนี่ยเลือดมันไหลไปทางเดียวนะครับทำไมเลือดไม่ไหลกลับตอนกล้ามเนื้อมันบีบเส้นเลือดนะครับทำไมมันไหลไปทางหัวใจทางเดียวนะครับเพราะว่าหูรูนะครับเพราะ valve เพราะเวนเนี่ยมีหูรูคือ one way valve เนี่ยจะ make sure เลือดเนี่ยตอนกล้ามเนื้อบีบเนี่ยมันไม่ไหลกลับมาไม่ไหลกลับลงมานะครับมันไหลไปที่หัวใจนะครับเหมือนกันนะครับ superficial vein เนี่ยหรือว่าหลอดเลือดดำชั้นผิวเนี่ยมันก็จะเลือดพวกนี้เนี่ยมันก็จะไหลลงไปเข้าหลอดเลือดดำชั้นลึกหรือ deep vein นะครับและจาก deep vein เนี่ยเลือดเนี่ยที่ไม่ค่อยมีออกซิเจนแล้วก็จะไหลกลับเข้ามาในหัวใจตอนถึงหัวใจเนี่ยหัวใจก็จะปั๊มเลือดเข้าไปในปอดเพื่อเอาออกซิเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย superficial vein กับ deep vein เนี่ยระหว่างหลอดเลือดดำชั้นผิวเนี่ยตอนเลือดมันไหลเข้าไปหลอดเลือดดำชั้นลึกเนี่ยมันก็จะมีหูรูเหมือนกันมันก็จะมี valve นะครับเพราะฉะนั้นเลือดมันก็ไหลผ่านหูรูไปเข้าไปใน deep vein แล้วก็หูรูเนี่ยpurpose ของมันคือจะป้องกันเลือดจากหลอดเลือดดำชั้นลึกไหลกลับมาหลอดเลือดดำชั้นผิวหรือ superficial vein นะครับอันนี้คือ purpose ของหูรูอันนี้นะครับคนที่เป็น varicose vein หรือเส้นเลือดขอดเนี่ยจะมีปัญหากับหูรูนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเรายืนนานๆหรือตอนเราเกร็งกล้ามเนื้อเนี่ยหรือตอนเราเดินเนี่ยเลือดเนี่ยในหลอดเลือดดำเนี่ยหลอดเลือดดำชั้นลึกเนี่ยหรือ deep vein เนี่ยมันก็จะไหลกลับมาแล้วก็จะไหลกลับมาหาสู่หลอดเลือดดำชั้นผิวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเห็นที่เราขาเราเนี่ยที่มันมีเส้นเลือดปูดๆหรือว่าเส้นเลือดขดเนี่ยที่มันแบบมีเส้นเลือดแบบใหญ่มากหรือว่า bulging vein ที่ขาเนี่ยเป็นเพราะหูรูเราเนี่ยไม่ทำงานไม่ดีนะครับเป็นเพราะหูรูของเราเนี่ยให้เลือดจากหลอดเลือดดำชั้นลึกเนี่ยไหลกลับมานะครับเพราะฉะนั้นตอนเรายืนนานๆหรือตอนเราเดินนานเนี่ยคนที่เป็นเส้นเลือดขอดเนี่ยจะเห็นว่าเส้นเลือดตัวเองปูดนะครับปูดแล้วก็คดแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเพราะหูรูนะครับอาการนะครับส่วนมากแล้วนะครับคนไข้เนี่ยที่เป็นเส้นเลือดเส้นเลือดขอดเนี่ยเขาไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่นะครับคือคนไข้หลายคนเนี่ยเป็น asymptomatic ไม่มีอาการคืออาการคือโรคเส้นเลือดขอดเนี่ยมัน benign มากนะครับคือไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่คือมีอาการอย่างหนึ่งคือคล้ายๆแบบ cosmetic reason มากกว่าคือแบบคนเห็นแล้วเขาขาตัวเองไม่สวยหรือว่ามันดูอ่ามันดูไม่ค่อยดีดูไม่สวยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คืออ่า คือแค่อาการอันเดียวนะครับของโรคนี้คือมันดูไม่สวยการรักษาหรือการ manage เส้นเลือดขอดนะครับคืออ่าคือง่ายมากครับคือถ้าคนไข้ไม่มีอาการเนี่ยเราจะให้คนไข้แบบซื้อถุงเท้าที่มันรัดๆนะครับคล้ายๆเขาเรียกว่า compression stocking นะครับไปซื้อที่ร้านขายยาก็ได้ไปซื้อที่ pharmacy ได้นะครับเป็นถุงเท้าที่มันรัดนะครับแล้วมันขึ้นไปถึงหัวเข่านะครับแล้ว compression stocking เนี่ยตอนเราใส่เนี่ยมันก็จะกดนะครับมันก็จะกดกล้ามเนื้อกดหลอดเลือดดำชั้นผิวนะครับ superficial vein เนี่ยกดให้เลือดเนี่ยมันไหลจาก superficial vein หรือหลอดเลือดดำชั้นผิวเข้าไปใน deep vein นะครับแล้วไม่ให้เลือดแล้วตอนเราเดินหรือตอนเราใช้กล้ามเนื้อที่ขาเนี่ยไม่ให้เลือด
ในหลอดเลือดดำชั้นลึกไหลกลับมาหลอดเลือดดำชั้นผิวนะครับคือถุงเท้าที่มันรัดๆเนี่ยจะ make sure ว่าเลือดของเราเนี่ยไหลดีนะครับไหลดีขึ้นแล้วไม่มีเลือดไหลกลับมามาหาหลอดเลือดดำชั้นผิวนะครับอันนี้คือวิธีการ management อันหนึ่งนะครับที่ดีมากนะครับอีกอันหนึ่งคือตอนเรานั่งนะครับหรือตอนเรานอนเนี่ยพยายามเอาขานะครับขึ้นพยายามยกขาคือยกขาสองข้างขึ้นแล้วก็ให้อยู่เหนือหัวใจนะครับ อันนี้เนี่ยจะให้เลือดนะครับที่ขาเราเนี่ยไหลมาที่หัวใจดีขึ้นนะครับแล้วตอนเลือดมันไหลดีขึ้นเนี่ยเลือดที่ขาเนี่ยมันก็จะไม่ไหลกลับไปที่ superficial vein หรือไหลกลับที่หลอดเลือดดำชั้นผิวนะครับอันนี้คืออีกวิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับคือลดน้ำหนักนะครับให้ดูให้น้ำหนักอยู่คล้ายๆแบบปริมาณที่สมควรนะครับเพราะว่าถ้าเราน้ำหนักเยอะเกินไปเนี่ยน้ำหนักของเราเนี่ยจะคล้ายๆแบบมี pressure ในเส้นเลือดเรามากขึ้นนะครับทำให้หูรูดหรือทำให้ valve ในหลอดเลือดดำเนี่ยทำงานเสื่อมเมื่อกี้เพิ่งบอกไว้ใช่ไหมครับว่าส่วนมากเนี่ยคนไข้ที่เป็นเส้นเลือดขอดเนี่ยไม่มีอาการอะไรร้ายแรงไม่มี symptoms อะไรร้ายแรงใช่ไหมมันแค่ดูไม่สวยเท่านั้นขาแค่ดูไม่สวยเท่านั้นนะครับแต่ถ้าคนไข้มีอาการเช่นขาเริ่มบวมหรือปวดขามากๆโดยเฉพาะแบบถ้าเราเดินทั้งวันหรือว่าทำงานทั้งวันหรือยืนทั้งวันเนี่ยและเห็นว่าเนี่ยเส้นเลือดมันบวมมากและขาบวมมากเนี่ยควรจะไปหาหมอนะครับคือ treatment ก็แล้วแต่หมอจะบอกเรานะครับว่าเราควรจะ treatment ยังไงนะครับหลังจากหมอเขาวินิจฉัยเราหลังจากหมอทำ physical diagnostic หรือว่าตรวจร่างกายเรานะครับคืออาจจะรักษาด้วยเลเซอร์ก็ได้นะครับอาจจะรักษาโดยการฉีดยาก็ได้นะครับทำให้หลอดเลือดดำชั้นผิวหรือ superficial vein เนี่ยมัน shrink ลงหรือมันคล้ายๆแบบให้มันเล็กลงได้นะครับหรือไม่ก็ผ่าตัดนะครับผ่าตัดนี่คือจะเอา superficial vein ออกเลยนะครับจะตัด superficial vein ออกเลยหรือตัดหลอดเลือดดำชั้นผิวออกเลยก็ได้นะครับคือ อันนี้แค่จะบอกนะครับว่า varicose vein หรือว่าเส้นเลือดขอดเนี่ยกับ deep vein thrombosis หรือว่าหลอดเลือดดำอุดตันนี่มันต่างกันนะครับ varicose vein นี่คนไข้นี่มีปัญหาเกี่ยวกับหูรูหรือว่า valve ของเส้นเลือดนะครับของหลอดเลือดดำนะครับอันนี้คือปัญหาของมันคำถามสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับมาจากนักศึกษา pharmacology นะครับที่ถามเกี่ยวกับการรักษาของโรค acromegaly นะครับผู้ถามคำถามนี้เป็นนักศึกษา pharmacology นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนผมตอบคำถามนี้ผมอาจจะใช้คำศัพท์แพทย์มากกว่าเดิมนะครับacromegaly คืออะไรนะครับ acromegaly นี่คือmedical condition ที่คล้ายๆกับคนที่เติบโตเรียบร้อยนะครับ fully grown adult เนี่ยคนที่แบบเป็นทุกคนแบบคนที่ผู้ชายที่แบบโตเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่ว่าต่อมใต้สมองส่วนหน้าของเขาเนี่ย anterior pituitary ของเขาเนี่ยยังปล่อย growth hormone อยู่นะครับต่อมใต้สมองของเราข้างหน้าเนี่ยปล่อยฮอร์โมนหลายอย่างนะครับฮอร์โมนอันนึงคือ growth hormone นะครับคือคนไข้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นคล้ายๆแบบกับ anterior pituitary หรือต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ยก็จะปล่อยฮอร์โมน growth hormone แบบที่ไม่ควรปล่อยนะครับแล้วก็อาจจะปล่อยมาแล้วมันสัก5 ปีนะครับแล้วก็คนไข้เนี่ยคล้ายๆแบบ soft tissue ของเขานะครับจะโตขึ้นจะใหญ่ขึ้นนะครับอย่างเช่นผิวนี่จะหนาขึ้นcartilage นะครับ cartilage tendon พวกกระดูกอ่อนอะไรพวกนี้จะใหญ่ขึ้นหมดนะครับเพราะ growth hormone มันปล่อยเนี่ยนี่แบบอันนี้คือ over long period of time คือหลายๆปีเนี่ยเขาจะเริ่มเห็นนะครับคือส่วนมากนะคนไข้เนี่ยอยู่ดีเนี่ยหลายๆปีเขาจะเห็นว่าจมูกเขาอาจจะดูรูปตัวเองเนี่ยว่าจมูกเราใหญ่ขึ้นหรือว่าคางเราใหญ่ขึ้นหรือว่าหน้าผากเราใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยนะเป็นเพราะ growth hormone มันปล่อยนะครับส่วนมากในคนไข้จะมี history ว่าเนี่ยเขาเพิ่งเห็นว่าหมวกเขาเล็กลงนะครับหรือว่าต้องซื้อรองเท้าใหม่เพราะขาเขาใหญ่ขึ้นเพราะพวกcartilage หรือพวก
tendon ในเท้าเนี่ยเขาใหญ่ขึ้นหรือว่าผิวเนี่ยหนาขึ้นเพราะว่าgrowth hormone ที่ต่อมใต้สมองมันปล่อยนะครับมันไม่ที่มันแบบมันไม่ควรจะปล่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งครับที่เราอาจจะเห็นในโลกนี้คือคนไข้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับตานะครับเพราะว่าต่อมใต้สมองของเรา pituitary เนี่ยมันอยู่ข้างใต้ structure ในสมองที่สำคัญมากนะครับมันอยู่ใต้อะไรที่เราเรียกว่า optic chiasma นะครับ optic chiasma นี่คือเป็น part of cranial nerve นะครับ cranial nerve 2 cranial nerve 2นี่คือ optic nerve นะครับที่เราเห็นเนี่ยมาจาก cranial nerve 2คือ optic nerve เนี่ยแล้ว optic nerve ก็จะมาเนี่ยแล้วก็มา cross กันเนี่ยแล้วกลับเข้าไปในข้างหลังหัวเราคือ primary motor cortex นะครับแล้วตอน optic tract 2 อัน cross กันเนี่ยอันนี้เขาเรียก optic chiasma และข้างใต้นั้นเนี่ยคือ pituitary gland ของเรานะครับคือต่อมใต้สมองของเราเนี่ยที่ปล่อย growth hormone นะครับส่วนมากคนที่เป็นโรค acromegaly เนี่ยเขาจะเป็น tumor หรือจะเป็นเนื้องอกนะครับที่ต่อมใต้สมองนะครับอันนี้เขาเรียกว่า pituitary adenoma เนี่ยนะครับแล้ว pituitary adenoma เนี่ยหรือว่า tumor หรือเนื้องอกเนี่ยที่อยู่ต่อมใต้สมองที่จะไปกดให้เราปล่อยฮอร์โมนนี้ออกมานะครับแล้วถ้า tumor เนี่ยหรือว่าเนื้องอกเนี่ยของต่อมใต้สมองใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะไปกด optic chiasma ใช่ไหมกดตรงกลางของ optic chiasma เลยเนี่ยแล้วถ้าอะไรที่ไปกดตรงกลางของ optic chiasma นะครับมันจะไปทำลายไฟเบอร์ตรงกลางเนี่ยซึ่งของ track มันมาอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยมันจะตาบอดคล้ายๆแบบตรง temporal visual field ของเรานะครับคือจะคนไข้นี่จะตาบอด bitemporal สองข้างเนี่ยแล้วคนไข้ก็จะเห็นไปตรงๆอย่างเดียวเขาเรียกว่า tunnel vision นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไข้เนี่ยมีประวัติว่าโอเคอันนี้คือแบบดูตาม theory อย่างเดียวนะครับว่าคนไข้เนี่ยมีประวัติว่าเนี่ยเขาเห็นว่าภายใน5 ปีหรือ10 ปีเนี่ยหน้าเขาเปลี่ยนนะครับแบบเขาใส่แหวนแต่งงานไม่ได้เพราะนิ้วมันใหญ่เกินหรือว่าใส่หมวกไม่ได้เพราะหัวโตเกินไปหัวมันเริ่มโตนะครับแล้วเราต้องเปลี่ยนรองเท้าเพราะเท้าตัวเองใหญ่ขึ้นตลอดนะครับแล้วก็เขาบอกอาจจะมีประวัติว่าในตอนขับรถเนี่ยเขาไม่เห็นรถข้างๆนะครับเพราะเขา tunnel vision แล้วตอนเปลี่ยนเนี่ยจะมีรถชนกันอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องคิดแล้วเนี่ยคนไข้คนนี้เนี่ยอาจจะเป็นโรค acromegaly อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในคำถามคือการ treatment นะครับ การ treatment เนี่ยนะครับคือเราอยากจะให้คนไข้เนี่ย growth hormone เนี่ยอยู่ในระดับเดิมนะครับให้ growth hormone เนี่ยของเขาเนี่ยให้ pituitary หรือต่อมใต้สมองข้างหน้าเนี่ยปล่อยพอประมาณหรือไม่ให้มากเกินไปให้มัน normalize เพราะฉะนั้นมีหลาย option เนี่ยแล้วแต่ว่าคนไข้เนี่ยtumor ใหญ่ขนาดไหนหรืออาการของคนไข้เนี่ย symptom ของคนไข้เป็นยังไงบ้างเนี่ยมันมีผ่าตัด surgery นะครับหรือว่ามีให้ยานะครับ ให้ยาเราจะให้ยาอะไรบ้างนะครับคือมันมีหลาย option นะครับคือที่มัน popular คือ somatostatin analog นะครับคือยาพวกนี้เนี่ยยา somatostatin เนี่ยจะไปinhibit หรือจะไป block นะครับจะไป block growth hormone มันปล่อยมาจาก pituitary gland ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฉีดยาsomatostatin analog เนี่ยคนไข้ก็จะรู้สึกดีขึ้นทันทีคนไข้จะรู้สึกจะให้ปวดหัวแล้วมัน control growth hormone release ดีมากนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคือโดพามีนให้ยาที่มันเป็นคล้ายๆโดพามีน agonist นะครับทำไมเราถึงให้โดพามีน agonist นะครับเพราะว่าprolactin เพราะว่าโดพามีนต้องดูเนี่ยโดพามีนเนี่ยอาจจะเรียนในคลาส pharmacology นะครับว่าโดพามีนเนี่ยกับ prolactin มัน opposite กันใช่ไหมครับโดพามีนสูงขึ้น prolactin ตกลงนะครับฮอร์โมน prolactin สูงขึ้นโดพามีนตกลงนี่นะครับคือprolactin กับgrowth hormone นี่มัน co-secrete บางครั้งมันปล่อยพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราให้โดพามีน agonist เนี่ย prolactin อาจจะต่ำลงนะครับแล้วก็ growth hormone ก็อาจจะต่ำลงด้วยอันนี้คือคล้ายๆคนเราคิดว่านี่คือ property ของมันนะครับคือ inhibit
growth hormone และ inhibit prolactin ด้วยคือ prolactin กับโดพามีนเนี่ยความจริงมันเป็น popular topic มากใน psychiatry medicine ก็อาจจะเรียนในคลาส pharmacology เนี่ยว่ายา antipsychotic drug นะครับอย่างเช่น haloperidol อะไรเงี้ยจะเอาโดพามีนของคนไข้เนี่ย level ลงนะครับจะ level ตกลงนะครับบางคนเนี่ยที่เป็นpsychosis อะไรเนี่ยโดพามีน level เขา high เกินไปเราให้ haloperidol อะไรเงี้ยโดพามีน level ของเขาจะตกลงนะครับและถ้าเราไม่ monitor ดีๆเนี่ยเราไม่ monitor ดีๆ prolactin level ของเขาจะสูงขึ้นนะครับคือ theoretically นะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเราให้ antipsychotic เยอะเกินไปเนี่ยแล้วโดพามีนเขาต่ำมากแล้ว prolactin สูงมากนะคนไข้เนี่ยเขาอาจจะ complain ว่ามีลูกไม่ได้ก็ได้ใช่ไหมครับเพราะโปรตีน prolactin สูงเกินไปเนี่ยมันก็จะไปคล้ายๆแบบinhibit gonadal releasing protein ด้วยนะมันจะมีลูกไม่ได้คืออันนี้ theoretically นะครับแต่ใช่ครับโดพามีนเนี่ย agonist เนี่ยไปช่วยกดทั้งไปช่วย inhibit ทั้งprolactin กับ growth hormone release นะครับอันนี้คือเคสนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือ growth hormone receptor antagonist นะครับคืออันนี้คือจะไป block receptor ต่างๆที่ได้รับgrowth hormone ในสายเลือดนะครับคืออันนี้จะ growth hormone เนี่ยจะฉีดออกมาจาก pituitary เนี่ยแต่ growth hormone antagonist เนี่ยreceptor antagonist เนี่ยก็จะไป block receptor ต่างๆที่รับ growth hormone นะครับฉะนั้นเนี่ยคนไข้จะไม่ได้ผลจาก growth hormone ที่ออกมาจากร่างกายนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนายแพทย์จักริวัฒน์ครับสวัสดีครับ